ตอนนี้ผมก็กำลังเตรียมตัวที่จะคาลิเบรตนะครับสังเกตดูป้ายทะเบียนชัดมากตอนนี้ก็เตรียมตัวที่จะออกติดไฟแดงสำหรับการคาลิเบรตนะครับคุณเอามือถือขึ้นมาเปิดแบบนี้พอเข้าโหมดของการคาลิเบรตเขาจะจัดการเองโดยการให้เส้นแนวนอนอยู่ในระดับแนวปลายถนนอยู่ในระดับรถคันหน้านะครับแล้วก็เส้นแนวตั้งอยู่กึ่งกลางของเลนแบบนี้นะครับแล้วก็ขับรถตามคันหน้าไปเรื่อยๆเขาจะตรวจสอบว่าเห็นเลนชัดเจนไหมเห็นเส้นขอบทางชัดเจนไหมแล้วก็ระดับกล้องเป็นยังไงนะครับพอขับไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาจะพยายามจูนนิ่งแล้วก็คาลิเบรตของเขาเองนะครับตอนนี้ผมก็ขับไปเรื่อยๆนะครับจริงๆแล้วผมก็เปิดมือถือเอาไว้นี่แหละนะครับแล้วก็คาลิเบรตไปเรื่อยๆตามคันหน้าไปเรื่อยๆก็ระยะทางค่อนข้างไกลพอสมควรประมาณสัก2กิโลนะครับเข้าใจว่าเขาคงหาตำแหน่งเลนที่ชัดเจนไม่ได้ก็เปิดแล้วก็รอไปเรื่อยๆครับจังหวะนี้เข้าสู่การเตรียมการคาลิเบรตแล้วครับเพราะว่าเป็นเส้นตรงแล้วก็เลนค่อนข้างชัดนะครับ Assisted driving calibration succeeded. โอเคถือว่าเรียบร้อยนะครับหลังจาก Caution นั้น pedestrian crossing. พอผมออกมาถนนใหญ่ Caution pedestrian crossing. ก็จะมีการเตือนบอกว่ามีการข้อมเลน Caution pedestrian crossing. มีการข้ามเลนไปมาของมอเตอร์ไซค์นะครับการเตือนก็จะเกิดขึ้นเฉพาะตอนที่รถมีความเร็วนะครับถ้าเกิดรถจอดอยู่นิ่งๆส่วนใหญ่เท่าที่สังเกตจะไม่ค่อยเตือนนะครับ The vehicle ahead has started. แล้วก็บอกว่ารถคันหน้าเริ่มสตาร์ทแล้วก็ขยับนะครับ Caution pedestrian crossing. มีการเตือนรถคันหน้าปาดเลนนะครับ Caution pedestrian crossing. เข้าใจว่าเป็นการเตือน cross lane นะครับ